สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานถึงการเปิดเผยของนายแพทย์อาสาสมัครชาวสหรัฐที่เข้าไปประจำการอยู่ในฉนวนกาซาและเพิ่งได้กลับออกมาซึ่งก็ได้บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่ต้องเผชิญจากผู้บาดเจ็บหลายสิบรายต่อวันโดยนายแพทย์ชาริซายิดจากเมืองแอตแลนตาของรัฐจอร์เจียซึ่งได้ไปทำงานอาสาสมัครที่โรงพยาบาลยุโรปในฉนวนกาซาได้เล่าว่าทีมของเขารักษาผู้ป่วย 40-60 คนต่อวันส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวที่ได้รับบาดเจ็บจากเศษกระสุนในแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนชายิดเล่าต่อไปว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่อายุ 13-17 ปีและต้องประสบกับการถูกตัดแขนและตัดขาอย่างไรก็ดีอัตราการติดเชื้อในสถานที่ดังกล่าวก็มีสูงดังนั้นเมื่อถูกตัดแขนตัดขาแล้วยังไม่หายดีทางแก้ก็คือต้องตัดสิ่งเหล่านี้ให้สูงมากขึ้นไปอีกทางนี้ประมาณ70%ของการปฏิบัติงานของตนนั้นจะมาจากการบาดเจ็บที่เกิดจากเศษกระสุนขณะที่ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่จะมาจากการบาดเจ็บจากแรงระเบิดและอาคารถล่มด้านนายแพทย์อิสมาอิลเมวิสัญญีแพทย์จากรัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นผู้นำภารกิจในฉนวนกาซาได้กล่าวว่าแพทย์อาสาสมัครถึงกับพูดไม่ออกกับสิ่งที่พวกเขาเห็นเมื่อพวกเขาไปถึงฉนวนกาซาตอนใต้เมื่อต้นเดือนที่แล้วทั้งนี้เมย์เป็นประธานในโครงการที่มุ่งเน้นไปที่การบรรเทาทุกข์ทางการแพทย์จากภัยพิบัติซึ่งได้ให้การรักษาแก่ผู้ป่วยมากกว่า 2.5 ล้านคนใน 34 ประเทศมาแล้วในอดีตเมย์ก็เคยไปฉนวนกาซามาแล้วหลายครั้งแต่สิ่งที่เห็นในครั้งนี้เป็นสิ่งที่นึกไม่ถึงทุกที่เห็นคือความหายนะในข่านยูนิสที่ไม่มีอาคารเหลือต้องตระหง่านอยู่เลยแม้แต่หลังเดียวเมย์กล่าวต่อว่าสถานพยาบาลขาดแคลนเวชภัณฑ์อุปกรณ์เจ้าหน้าที่และแหล่งจ่ายไฟความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของเขาในตอนนี้ก็คือการที่อิสราเอลจะโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ซึ่งครึ่งหนึ่งของประชากร 2.3 ล้านคนในฉนวนกาซาต้องหาที่พักพิงตนก็หวังและอธิษฐานว่าราฟาจะไม่ถูกโจมตีระบบสุขภาพจะไม่สามารถดูแลเรื่องนี้ได้มันจะเป็นหายนะที่สมบูรณ์แบบโดยสิ้นเชิงขณะเดียวกันทางสำนักข่าวอัลจาซีราก็ได้รายงานถึงการบอกเล่าของนายแพทย์โมซับนัสเซอร์หัวหน้ามูลนิธิการแพทย์ไม่แสวงผลกำไรฟาเจอาไซแอนติฟิกที่ส่งแพทย์ไปยังฉนวนกาซาโดยนัสเซอร์ระบุว่าทีมแพทย์ที่เพิ่งไปถึงโรงพยาบาลยุโรปในฉนวนกาซากำลังทำงานในสภาพที่ยากลำบากและต้องรักษาผู้ป่วยหลายสิบรายต่อวันซึ่งโรงพยาบาลก็ขาดแคลนในทุกสิ่งที่ควรมีอย่างไรก็ดีจากประสบการณ์ที่เคยไปยังโรงพยาบาลอื่นๆในฉนวนกาซาในช่วงที่ผ่านมาของสงครามได้ทำให้ทางทีมนำทุกสิ่งที่โรงพยาบาลกำลังขาดแคลนติดตัวเข้าไปเพื่อให้การทำงานราบรื่นยิ่งขึ้นเธอกล่าวต่อว่าพื้นที่ปฏิบัติการในโรงพยาบาลมีอยู่อย่างจำกัดจึงนี้ได้ทำให้ความพยายามของกลุ่มช่วยเหลือต่างๆในการให้การรักษาพยาบาลมีความซับซ้อนจึงต้องมีการทำส่วนต่างๆมารวมกันเพื่อทำงานภายใต้แผนเดียวกันเพื่อให้เกิดประสิทธิผลได้มากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขของฉนวนกาซาได้เปิดเผยตัวเลขของการเสียชีวิตของประชาชนนับตั้งแต่การโจมตีจากอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วจนถึงสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งมีชาวปาเลสไตน์มากกว่า 34,535 รายถูกสังหารและบาดเจ็บอีกกว่า 7.7 หมื่นคนนอกจากนี้ทางหน่วยฉุกเฉินพลเรือนในฉนวนกาซาก็ประเมินว่าศพของชาวปาเลสไตน์อีกนับหมื่นศพยังคงติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของอาคารที่ถูกทำลายทั่วเมืองซึ่งการสะสมของศพใต้ซากปรักหักพังเหล่านั้นจะเริ่มก่อให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคเพิ่มมากขึ้นเมื่อฤดูร้อนใกล้เข้ามาและอุณหภูมิสูงขึ้น